กินไปไทยหลังสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทุกๆคน Hello everybody Welcome to ยายนาง Kitchen วันนี้ยายก็จะทำปอเปี๊ยะนะคะปอเปี๊ยะยายวันนี้ยายก็จะมีไส้หมูแล้วก็ไส้เนื้อแล้วก็เพิ่มมาอีกแฮมชีสกล้วยแอลมอนด์ค่ะ แล้วก็มาดูกันนะคะว่ายายจะมีเครื่องปรุงอะไรบ้างอันนี้เป็นเขาเรียกคีนาโคนหรือว่ากะหล่ำปลีของเดนมาร์กนะคะมีอยู่2แบบอันนี้เขาเรียกแบบทรงหัวใจแล้วก็อีกแบบหนึ่งกลมๆกะหล่ำธรรมดานะคะก็ไม่มีอะไรก็มีแครอทมีหอมสดหน่อไม้กระป๋องค่ะถั่วงอกและที่ลืมไม่ได้นะคะเดี๋ยวยายลืมนั่นก็คือวุ้นเส้นยายก็จะแช่ไว้นะคะ7 นาที7 นาทีนี้เขาจะดูดน้ำพอดีเป๊ะเลยค่ะนี่ค่ะแช่เอาไว้แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาหั่นเครื่องนะคะแล้วก็เอาไปผัดค่ะยายก็จะปั่นกระเทียมก่อนนะคะเตรียมเครื่องทั้งหมดเนี้ยคือยายจะใช้ทั้งเนื้อแล้วก็หมูนะคะเครื่องทั้งหมดเนี้ยค่ะเครื่องปั่น Amazing ของยายกระเทียมก็ใช้ประมาณ 6-7 ลูกนะคะแล้วแต่ที่เราชอบออกกำลังกาย โอ้ยละเอียดยิกเลยดูสิคะนั่นแหละค่ะเราก็จะมาหั่นผักเรานะคะคราวนี้ระวังมือด้วยนะคะ ต่อไปหอมสดค่ะ ส่วนหน่อไม้กระป๋องนะคะก็จะเป็นกระป๋องแบบนี้ที่นี่เขาจะขาย5 โคน25 บาทค่ะก็ยายก็จะมาหั่นนะคะนี่แหละค่ะอันนี้เป็นทริคเป็นเคล็ดลับนะคะถ้าเกิดใครที่ซื้อมาแล้วกินไม่หมดให้ใส่น้ำแล้วเอาไปไว้ในตู้เย็นปิดให้สนิทนะคะถ้าไม่สนิทน่ะถั่วงอกจะเน่านี่ค่ะที่ยายจะใช้สำหรับหมูและเนื้ออันนี้เราก็จะตัดนะคะนี่ค่ะวุ้นเส้นก็ต้องตัดนะคะนี่ครบ7 นาทีแล้วเราก็เอาน้ำออกนั่นแหละค่ะไปผัดกันค่ะเดี๋ยวก็จะเปิดไฟแรงสุดนะคะใส่น้ำมันลงไปประมาณ2 ช้อนโต๊ะค่ะจากนั้นเราก็จะใส่กระเทียมนะคะ2 ช้อนนี่ค่ะเราก็จะผัดนะคะผัดให้กระเทียมออกเหลืองหน่อยๆให้กระเทียมเราสุกนะคะหอมกรุ่น3 บ้าน8 บ้าน เราก็จะใส่หมูลงไปค่ะเราก็จะผัดจนกว่าหมูเราจะเปลี่ยนสีนะคะเป็นสีขาวอย่างเงี้ยแล้วเราก็มาเริ่มปรุงกันเลยค่ะ ไ
ใส่วุ้นเส้นลงไปค่ะวุ้นเส้นเนี่ยเขาก็จะดูดน้ำดูดเครื่องเราเข้าไปนะคะก็จะทำให้ไส้ปอเปี๊ยะน่ะแห้งนะคะเอาละน้ำตาลนี้ช้อนครึ่งนะคะซีอิ๊วขาวประมาณ 2-3 ช้อนค่ะนี่ก็จะเป็นซอสเห็ดหอมนะคะซอสเห็ดหอมนี้จะมีความหวานค่ะแล้วก็กลมยายก็จะใช้2 ช้อนพอนะคะ อากาศเย็นก็ออกยากหน่อยนี่ค่ะเกลือนะคะเราใส่เกลือไปนี่ค่ะช้อนนิดๆก็จะทำให้ผักเราสีสวยนะจากนั้นเราก็จะมาใส่ผักค่ะยายก็จะแบ่งอย่างละครึ่งนะแครอทครึ่งหนึ่งหน่อไม้นี่ยายไม่ใส่เยอะนะคะผัดให้น้ำเนี่ยออกจากคือให้น้ำออกจากผักให้หมดให้ไส้ปอเปี๊ยะนี่แห้งเลยนะคะนี่ค่ะเห็นไหมคะถ้ายังมีน้ำมีอะไรอยู่เราก็ผัดไปเรื่อยๆค่ะยายจะชิมดูนะคะว่าเค็มหวานอะไรหรือเปล่าแต่จะไม่ให้เค็มมากเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะต้องมาจิ้มกับน้ำจิ้มอีกนะคะให้ออกรสหวานนิดๆไว้ก่อนโอเคได้ขอเพิ่มตัวนี้อีกค่ะเพื่อความเข้มข้นเติมหอยนางรมไปอีกเป็น3 ช้อนเท่ากันนะคะเพราะยายกลัวมันจะเค็มเดี๋ยวยายจะใส่สูตรไว้ให้ใต้ description นะใต้คลิปนี่ค่ะหอมเราก็จะแบ่งครึ่งหนึ่งนะคะใส่ไปแล้วก็พริกไทยค่ะยายใส่สุดท้ายเลยเพื่อความหอมเสร็จแล้วค่ะนี่ค่ะเราก็จะพักให้ไส้เขาเนี่ยคลายร้อนนะคะหรือถึงเย็นสนิทเลยแล้วเราค่อยมาห่อค่ะเราก็จะมาเริ่มทำไส้เนื้อกันนะคะเหมือนเดิมค่ะแล้วก็จะใส่ผงกะหรี่นะคะ2 ช้อนชานี่ค่ะพอเนื้อเปลี่ยนสีแล้วเราก็จะมาใส่ผักแล้วก็ปรุงค่ะยายจะไม่ใส่วุ้นเส้นนะคะยายจะใส่หน่อไม้เยอะกว่าไส้หมูนะซอสเห็ดหอมค่ะ3 ช้อนโต๊ะค่ะซีอิ๊วขาวค่ะ4นะคะเกลือ1ค่ะน้ำตาลเท่ากันค่ะ
ตัวนี้จะผัดนานกว่าหมูนะคะ ตัวเนื้อเนี่ยเพราะว่าน้ำเนี่ยจะต้องแห้งนะคะยายก็จะผัดไปประมาณ4 นาที5 นาทีนี่แหละค่ะจนกว่าไส้ปอเปี๊ยะเนื้อเราจะแห้งนะคะเดี๋ยวก็จะใส่หอมค่ะนี่ค่ะน้ำเขาก็เริ่มจะแห้งแล้วนะคะยายก็ใส่พริกไทยเลยค่ะแล้วก็เสร็จแล้วค่ะพอแล้วนี่ค่ะยายก็จะเอามาไว้ข้างนอกนะคะจะได้เย็นเร็วๆเพราะถ้าไม่เย็นหรือว่าไส้เขายังร้อนอยู่เนี่ยห่อไม่ได้เลยนะคะเสร็จแล้วค่ะไส้ปอเปี๊ยะเราเย็นแล้วนะคะยายก็เลยเอามาห่อค่ะนี่ค่ะก่อนที่ยายจะห่อยายก็จะทำกาวนะคะนั่นก็คือมีแป้งสาลี2 ช้อนโต๊ะแล้วก็จะใส่น้ำลงไปค่ะเพื่อที่เราจะเอามาปิดแผ่นปอเปี๊ยะเรานะคะแต่ยายไม่เคยลองแป้งอื่นนะยายลองแต่แป้งสาลีทำเขาให้เหมือนกาวแป้งเปียกเรานะคะนี่แหละค่ะพอให้เขาได้ละลายไปกับน้ำนะคะมาห่อกันเลยค่ะตัวนี้ก็จะเป็นแป้งปอเปี๊ยะนะคะซึ่งหาซื้อได้ตามร้านเอเชียทั่วไปที่เดนมาร์กยายก็จะเลือกใช้40เพราะว่า30อย่าว่าใหญ่ไป50ก็เล็กไปค่ะนี่ค่ะจากนั้นเราก็จะมาแยกชิ้นออกนะคะแยกชิ้นบางๆนี่ค่ะแป้งก็จะบางมากนี่ค่ะเอาไปใส่น้ำมาแล้วยายก็จะเอามาคุมไว้ค่ะเพื่อให้แผ่นน่ะไม่แห้งยายก็จะมีวิธีห่อ2 แบบนะคะยายก็จะแชร์วิธีแรกก่อนอันนี้เป็นวิธีที่นิยมที่สุดที่ยายใช้บ่อยที่สุดนี่ค่ะตักมาค่ะช้อนหนึ่งยายก็จะดันเข้ามาหาตัวเองนะคะแล้วก็หมุนค่ะคราวนี้หมุนจากนั้นเราก็จะปิดนะคะแล้วก็ปิดด้วยกาวของเราอย่าทาเยอะนะคะเดี๋ยวแป้งเราจะแตกทาพอประมาณนี่ค่ะพยายามทำให้แน่นนิดนึงนะคะเพราะว่าเวลาทอดอะน้ำมันจะได้ไม่เข้าไปในแผ่นเรานี่ค่ะตรงไหนไม่ติดแล้วก็แปะแป้งลงไปยังไม่ติดนี่ค่ะแล้วเราก็วางตรงแหลมๆเนี่ยลงนะคะแล้วอีก1 วิธียายก็เห็นเขาก็จะตัดเป็นกลมๆนะคะทำเป็นกลมนี่ค่ะวางไว้ข้างบนนะคะแล้วก็ทำเป็นยาวๆจากนั้นเขาก็ปิดข้างๆค่ะปิดข้างๆแบบนี้นี่ค่ะแล้วก็หมุนเข้ามานะคะหมุนค่ะแล้วก็จะปิดมาค่ะมาทำไส้แฮมชีสกัน
เดี๋ยวก็จะวางแฮมนี่นะคะเอาด้านแหลมมาเหมือนเดิมก็จะใส่ชีสลงไปอุ้ยใครชอบใส่ชีสเยอะใส่ลงไปนะคะว่าแต่มันห่อได้นี่ค่ะแล้วก็ม้วนมาเหมือนไส้นี้ฝรั่งชอบมากเลยค่ะถ้าเกิดเราทำหลายๆไส้นะคะยายก็จะตัดนี่ค่ะตัดทำเป็นเครื่องหมายว่าอ๋อเนี่ยอันนี้ไส้แฮมชีสนะนี่ค่ะยายก็จะหั่น2อย่างนี้นะแล้วก็หั่นครึ่งอย่างนี้ค่ะอันนี้ก็จะเป็นเม็ดอัลมอนด์นะคะแต่ว่าเป็นแบบสไลด์บางๆนะคะเป็นแบบบางๆแล้วก็จะห่อแบบพับอย่างนี้นะคะจะง่ายดีจะทำให้ห่อง่ายกว่าห่ออีกแบบหนึ่งยายก็ทำหลายไส้แล้วเหนื่อยแล้วเดี๋ยวแทนยายมาลองทำแกห่อเป็นนะคะดาริงเอาแกใส่2 อันโอเคใส่2 ไส้เลยนะดาริงเอาอย่าได้ไส้ใหม่แล้วโอเคนิดหน่อย อันนิดหน่อยหนึ่งแล้วนะเต้นมันจะหอมห่วงคิดดีเนาะไม่อย่าคิดไม่ออกว่าเอามาผสมกันได้You think it tastes good? Yeah, it can only be good. Very good. A little bit loose. Okay, very good. Beef. And a little bit. What happens? If you are a family and you only have one, and you don't like the same thing.
อันนี้ไส้เนื้อกับชีสนะคะ No cheese. นิดหน่อยชีสพับก็บ่ได้เลยMm. ทาดา Ta-da!